ถือไม้ระนาดมานานนะครับวันนี้ถือไม้แล้วก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดคุยถึงไม้บ่อยๆครับเราเป็นคนรูปหล่ออีกแล้วถือระนาดเก่งเป็นคนระนาดเรามาต่อกันนะครับในช่วงของผลงานนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจตรงนี้ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องการประพันธ์เนาะเราคุยในเรื่องของผลงานแต่ละท่านกับแรงบันดาลใจวิธีคิดกระบวนการคิดอันนี้สำคัญนะครับแรงบันดาลใจก็สำคัญนะครับอาจารย์พูดแรงบันดาลใจสำคัญเนาะครับแล้วก็เมื่อสร้างงานไปแล้วท่านมาโทรพี่ครับเมื่อสร้างงานแล้วปุ๊บเนี่ยหลักการบรรเลงครับของนักดนตรีเนี่ยเขาใช้หลักอะไรในการที่จะบรรเลงงานของอาจารย์ที่ออกมาแล้วก็มีคุณภาพครับมันมีหลักการอะไรไหมที่นักดนตรีต้องเล่นแบบนี้แบบนั้นเหมือนกันทางด้านดนตรีไทยก็เหมือนกันว่าเมื่อสร้างงานแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเป็นงานที่ไม่ใช่แบบต่างคนต่างเล่นต่อไปมันมีกระบวนการวิธีการคิดวิธีการแบ่งงานครับอันนี้ก็ผมขอให้สึกตัวนี้ไปด้วยครับเราจะเริ่มที่ท่านประทีปเลยนะครับว่าผลงานของท่านเป็นยังไงแล้วก็แรงบันดาลใจเป็นอย่างไรแล้วก็หลักวิธีการบรรเลงของนักดนตรีที่จะสร้างงานให้มีคุณภาพนั้นต้องปฏิบัติอย่างไรเขาเชิญท่านประทีปครับครับขอบคุณนะครับจริงๆสิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรีได้ดีๆเลยนะครับคือท้องอิ่มมีเงินใช้อันนี้สำคัญเลยครับส่วนมากเราเจอกันนักดนตรีนะครับจะพูดภาษาแบบพื้นบ้านนะกินอย่างไม่ใช่ฮะเล่นดนตรีดีแต่งตัวดีแต่ความเป็นอยู่แบบโหแย่เลยนะครับนี่คือภาพที่เกิดในอดีตนะครับคือเล่นดนตรีแต่งตัวเท่เลยหล่อเลยแต่พอไปดูหลังเวทีโอ้โหแย่เลยนะครับสภาพแย่เลยบางคนก็ถ้าดูหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องผมโรงก็เป็นตัวอย่างที่เราดูนะครับเมื่อยุคหนึ่งที่มันมีความย่ำแย่ทางเศรษฐกิจนักดนตรีที่แทนที่ต้องมาตีระนาดต้องไปแบกข้าวสารอย่างเงี้ยฮะเพื่อความชีวิตอยู่รอดนะครับแล้วมันก็มีผลต่อการสร้างสรรค์งานดนตรีครับมีการผลต่อการสร้างสรรค์งานดนตรีนะครับทีนี้ผมก็จะแรงบันดาลใจของผมในเวลาแต่งเพลงหรือว่าผมจะเรียบเนี่ยผมชอบดูภาพยนตร์ครับผมชอบดูภาพยนตร์อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องเบนจามินบัตตันน่าจะรู้จักครับเป็นภาพยนตร์ที่คิดได้แบบค่อนข้างแบบแน่นเนียนมากดีมากนะเกิดมาแล้วแก่เลยนะครับอันนี้นะฮะเกิดมาแล้วพระเอกเกิดมาแล้วเหมือนคนอายุ80และเสร็จแล้วพอเวลาผ่านไปเขาโตขึ้นนะครับเขาก็จะหน้าเด็กลงตอนเขาอายุ80จริงๆรูปร่างเขาเหมือนเด็กอายุแค่2 ขวบหรือ3 ขวบนะครับนี่เราไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้ดูก็ได้ครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจครับอันนี้คือแรงบันดาลใจผมเกี่ยวกับเรื่องเวลาผมชอบดูภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future เพราะว่าดูทุกครั้งที่ผมต้องดู3 แผ่นต่อเนื่องกันเลยจะไม่หยุดแล้วเราจะเข้าใจถ้าดูทีละตอนแล้วพรุ่งนี้มาดูต่อไม่ได้ต้องดู3 ภาคต่อเนื่องกันเลยมันทำให้เราเข้าใจว่าการเดินทางของเวลามันเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็เอาวิธีคิดแบบนั้นนะฮะเอามาในการเรียบเรียงเสียงประสานหรือเอามาในการแต่งเพลงเพราะแต่งเพลงมีทำนองหลัก1 เพลงแล้วทำนองหลักเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วทำยังไงตอนจบจะให้ทำนองหลักให้คนรู้จักว่าอ๋อทำนองหลักเป็นอย่างนี้ครับทีนี้มากับถึงยุคปัจจุบันเราบ้างนะครับมาถึงยุคปัจจุบันสมมุติว่าเราต้องฟังเพลงไทยเดิมนะครับเพลงไทยเดิมเป็นเรื่องเพราะอยู่แล้วนะครับเราฟังกันมาหลายงานยกตัวอย่างผมจะเปิดให้ฟังนะครับเพลงนี้ที่คิดว่าหลายคนคงรู้จักครับรู้จักใช่ไหมครับเพราะมากครับผมชอบมากเพราะนะผมเป็นคนไทยนะครับอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเสน่ห์มากจำได้ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นดนตรีที่เราคุ้นเคยกันมาแล้วเกิดมาแล้วก็ได้เจอเลยนะครับจริงๆดนตรีคือดนตรีเพื่อชีวิตเพื่อดนตรีฮะดนตรีเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่จริงๆถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยดนตรีอยู่แต่เกิดเลยจนถึงตายเลยครับเกิดมาก็มีเพลงดนตรีรับขวัญเพลงกล่อมเด็กงานบวชงานแต่งก็ต้องมีนะครับงานวันตายก็ต้องมีดนตรีเหมือนกันนะทีนี้เราจะให้ดนตรีเหล่านี้มาอยู่รับใช้สังคมได้ไงเช่นเมื่อสักครู่นะครับเพลงจีนตอกไม้นะผมลงจีนตอกไม้
นะภาพยนตร์เรื่องนี้ผมชอบมากนะครับเราฟังนิดนึงนะเนี่ยฟังนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงอาจารย์ชัยพัฒน์เป็นคนทำที่ดีครับแล้วผมก็มาทำของผมใหม่เพื่อให้เพลงเหล่านี้สามารถไปเล่นในต่างประเทศก็ได้เสียงเบาเลยครับได้ยินไหมครับดีชัดนะครับช่วยเล่นเสียงตรงคอนโทรลให้หน่อยครับเรายังฟังแล้วยังคุ้นเคยอยู่ไหมครับแล้วกลับไปฟังผมกับให้ฟังอีกเพลงนึงครับเมื่อกี้เหมือนโหลดกลับไปนั้นนะเพลงทุกคนรู้จักเพลงข้างคาวกินกล้วยใช่ไหมครับครับฟังเพลงนี้ก่อนทุกทีนะเดี๋ยวให้ฟังเพลงข้าวกล้วยครับเพลงเนี้ยมือสปูเปิดครับอันนี้เป็นเพลงคอนเทมพอรีเช่นเดียวกันนะครับโดยวงบอยไทยครับก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ฟังเพลงนี้แล้วชอบบางคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ชอบฟังแบบนี้ก็คือเพลงอยู่ในเพลงนะครับประมาณนี้แล้วถ้าสมมติเราไปคอนเสิร์ตฮอลล์ใหญ่ๆแล้วเราไปเล่นต่างประเทศเขาก็คาดหวังที่จะฟังแบบนี้บ้างเหมือนกันนะครับดูนะเพลงเดิมไหมครับเราสามารถสัมผัสได้เหมือนเดิมแต่ละเพลงแต่ละสไตล์ของเพลงสามารถรับใช้สังคมสามารถรับใช้คนได้ทุกกลุ่มทุกวัยเห็นไหมครับถ้าเราจะไปเล่นในคอนเสิร์ตฮอลล์ไปเล่นในต่างประเทศไปโชว์ความเป็นออร์เคสตราเราก็สามารถทำเป็นออร์เคสตราได้ต้องการความเป็นป๊อปปูล่าเมื่อสักครู่เพลงพม่ากองยาวกับโดยวงบอยไทยก็ออกมาปกตินี่เพลงอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนรู้จักก็คือเพลงข้างคาวกินกล้วยใช่ไหมครับข้างคาวกินกล้วยทุกคนรู้จักก็จะเป็นหลายๆเวอร์ชันลองมาฟังเวอร์ชันของผมบ้างนะครับผมก็คิดแบบนี้คือสมมตินี่คือตัวตนผมก็คิดข้างคาวกินกล้วยของผมเป็นแบบนี้นะครับ
generation ที่ 2 ต่อไปยังไม่จบนะครับนี่เรื่องแค่เรื่องนี้แรงบันดาลใจเพลงนี้นะครับผมไปเล่นที่สิงคโปร์มาเพื่อนก็ถามว่าโอ้ขังคาวมันน่าจะเป็นตัวเล็กไม่ใช่เหรอผมบอกที่ประเทศไทยอ่ะเวลาข้างคาวมันออกมาทีมันออกมาเป็นแสนตัวมันไม่ได้ออกมาทีละตัว2ตัวเหมือนในหนังที่เราเห็นนะครับบอกประเทศไทยเนี่ยข้างคาวมาทีมันมาเป็นแสนตัวผมก็เลยอธิบายว่าข้างคาวมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ในถ้ำครับเปิดเพลงมารุ่มมามันต้องอยู่ในถ้ำมืดสว่างครับมีไฟมีใครไปติดไฟไหมครับเนี่ยในถ้ำข้างคาวในเมื่อถ้ำข้างคาวมันไม่มีไฟเพราะนั้นเหมือนเราไปถึงพอดีผมดูภาพยนตร์เยอะก็เลยชอบแบบนี้ก็ใส่มาโอ้ถ้ำมันจะมืดมันดูเหมือนน่ากลัวออกมารึมใช่ไหมคือเหมือนเราเล่าเรื่องอ่ะผมจะเล่นเพลงข้าวกล้วยโอเครู้อ่ะเดี๋ยวผมจะต้องเล่นเพลงข้าวกล้วยแต่ผมสร้างสตอรี่มันก่อนสร้างมูลค่ามันก่อนว่าข้างคาวเนี่ยกว่าถึงเดี๋ยวท่อนต่อไปมันมีข้างคาวถึงได้ติดกล้วยจริงๆแบบมันจะวิ่งเลยแย่งกล้วยกันจะมีแบบสนุกสนานมากมายไก่กองนะครับทีนี้ทำให้ดูกันว่าก่อนจะมาเป็นข้างคาวกินกล้วยมันมีอะไรมาบ้างนะครับมีอะไรมาบ้างแต่ในช่วงบ่ายจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีทำยังไงทุกคนสามารถทำได้โดยเฉพาะนักเรียนที่เป็น composition นะครับ composition สามารถประกอบอาชีพได้เขียนเพลงประกอบภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วพอเมื่อข้างคาวถ้ำมันมืดนะครับข้างคาวเริ่มออกมาแล้วพอออกมาท่อเร็วใช่ไหมเมื่อกี้สักครู่มีท่อเร็วปุ๊บข้างคาวมันแข่งกับบินครับพอข้างคาวมันแข่งกับบินมันก็มีท่อเร็วมาก็วิ่งแบบเหมือนมั่วมาอย่างนี้นะแล้วก่อนจะถึงพอมันออกจากถ้ำไปเนี่ยมันก็จะแยกเป็นกลุ่มหลายกลุ่มมันไม่ใช่ไปทีเดียวแสนตัวออกไปนี่ฮะมันแยกกันเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2ซึ่งว่าเอากลุ่ม A 10,000 ตัวไปทางซ้ายกลุ่ม A ซุบซ้ายออกไปทางซ้ายทางขวานะฮะก็จะเป็นแบบนี้แล้วผมก็เลยสร้างมาเป็นนี่เป็น contemporary ที่เป็นสำหรับวงออเคสตราแต่ถ้าเกิดเป็น contemporary สำหรับเพลงเดียวกันครับเป็นป๊อปก็จะออกมาอีกแบบที่เราเคยได้ยินกันรู้จักกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นครับมีใครมีปัญหาสงสัยไหมครับต้องถามได้ครับถามได้ให้ผมพูดอยู่คนเดียวถามได้ครับว่าอาจารย์มีอะไรเนี่ยถามได้ครับมีไหมครับเป็นคนกันเองครับมีไหมครับนักศึกษาปริญญาโทครับมีอะไรจะถามพันโทประทีปไหมครับหรือถ้ามีก็เดี๋ยวไว้ถามตอนบ่ายไปละช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวจะได้ให้วิทยากรท่านอื่นได้มีอะไรมาให้มาฟังบ้างครับผมมีมานี่คือเป็นตัวตนของผมนะครับเป็นแบบนี้ครับครับขอบพระคุณครับพันโทประทีปครับแม่ช่วงเช้าผมเป็นอาจารย์ประทีปครับรู้สึกว่าชื่อจะชนกันนะครับก็เลยบ่ายต้องเป็นพันโทประทีปเพราะว่าท่านอาจารย์ประทีปรัตนะเรารัตนะอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยครับก็เลยต้องใส่ยศด้วยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ประทีปครับขอบคุณท่านพันโทประทีปนะครับแรงบันดาลใจครับท่านบอกว่า